ตอนนี้ใกล้4 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้เกรซตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเกรซซื้อทัวร์ไปเที่ยวภาคเหนือค่ะเกรซจะไปเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าเป็นทริปที่สุดพิเศษ เพราะว่าเกรซจะไปกับรถไฟ แล้วก็พิเศษทำไมพิเศษก็เพราะว่ารถไฟนี้เป็นขบวน VIP Gourmet Car ก็คือมีพื้นที่ส่วนพิเศษที่เราสามารถเข้าไปได้แล้วก็ทานอาหารได้ จะมีเมนู breakfast เมนูอาหารเช้าพิเศษให้กับเกรซแล้วก็จะมีเมนูอาหารเย็นวันอาทิตย์ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงทริปนี้เป็นทริป3 วัน 3 คืนคืนแรกนอนในรถไฟคืนที่2นอนที่เชียงใหม่คืนที่3กลับมากรุงเทพโดยการนอนในรถไฟอีกครั้งหนึ่งกินอาหารหมดแล้วนะคะอาหารสไตล์อังกฤษเป็นเซตแบบ full course เป็น English breakfast ค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่มีโอกาสกินอาหารบนรถไฟแบบนี้รู้สึกสนุกมากเลยค่ะกินไปด้วยแล้วก็ดูวิวทั้งสองข้างทางไปด้วยสุดยอดมีคนขึ้นไปนั่งแล้วถ่ายอยู่อ๋อเขาดูให้นะไปคันที่ร้านก็เริ่มมาตั้งมีร้านมีอะไรเต็มเลยนะคะเมื่อกี้ลงจากรถไฟมาก็นั่งรถบัสต่อนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้ามิวเซียมลำปางค่ะ นั่งรถมาดูรอบๆเมืองสนุกดีนะคะ เป็นครั้งแรกที่เกรซนั่งรถม้าในประเทศไทย แล้วก็คนขับน่ารักค่ะ เขาอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ที่เราไปแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างมีบ้านเก่าๆมีถนนคนเดินที่โด่งดังของลำปางเมื่อกี้เราก็เห็นมาแล้วสนุกดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เป็นวัดที่สำคัญที่สุดในจังหวัดลำปาง แล้วก็ชื่อวันนี้มีอยู่ในคำขวัญของลำปางด้วยนะคะ วัดนี้เป็นวัดสำหรับคนที่เกิดปีวัว ถ้าใครเกิดปีวัวต้องมานมัสการพระที่วัดนี้นะคะดูสิค่ะเดี๋ยวจะไปดูวัวกันตรงนั้นถ้ามาลำปางก็แนะนำเลยนะคะต้องมาที่วัดนี้ให้ได้ดูสถาปัตยกรรมแบบล้านนาแล้วก็มีเจดีย์อยู่ตรงกลางนะคะสวยแล้วก็เป็นเหมือนกับสถานที่ให้คนเดินแล้วก็มาชมแล้วก็มากราบไหว้พระต่างๆได้ที่นี่ค่ะต้นข้าเจ้าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดลำปางเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนี่นะคะต้นข้าเจ้าข้างหลังนี้เป็นต้นโพสีลังกาค่ะเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากกว่า500 ปีแล้วนะคะใหญ่มากแบบกว้างมากเลยค่ะแล้วก็ที่เห็นนี้จะมีการ
ค้ำไม้นะคะ นี่คือวัฒนธรรมของคนแถบนี้ค่ะ วัฒนธรรมของคนแถบลำพูนลำปางแล้วก็ส่วนล่างๆของเชียงใหม่ ที่มีการแห่ไม้กันเหมือนกับมีขบวนแห่ไม้มาในช่วงวันสงกรานต์ค่ะแล้วก็เอาไม้มาค้ำมาเหมือนกับซัพพอร์ตต้นไม้เหมือนกับว่าเป็นการแสดงว่าเราซัพพอร์ตศาสนาพุทธซัพพอร์ตวัดนี้หลังจากเสร็จจากวัดพระธาตุลำปางหลวงก็ขึ้นรถบัสแล้วก็นั่งรถบัสมาประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เกรซอยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับลำปางตอนนี้เกรซมาอยู่ที่วัดที่โด่งดังมากของลำพูนเป็นวัดที่อยู่คู่กับจังหวัดนี้มามากกว่า1,000 ปีแล้ววัดนี้ก็คือวัดพระธาตุหลิพูนชัยเดี๋ยวขอตัวเข้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้พระกำลังสวดอยู่ ไปก่อนนะคะ สวยไหมคะ ข้างหลังเกรซเป็นเจดีย์ทองคำมาถูกจังหวะพอดีค่ะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะเริ่มตก แล้วก็ตอนนี้แสงสวยมากค่ะ จบจากนี้แล้วเราจะต่อไปที่เชียงใหม่กันค่ะ นั่งรถบัสไป คืนนี้ก็จะนอนที่เชียงใหม่ แล้วก็พรุ่งนี้จะเที่ยวเชียงใหม่ต่อเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เกรซอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ กำลังออกจากโรงแรม นั่งรถ2 แถว บางคนเรียกว่ารถแดงนะคะ เพราะว่ารถ2 แถวที่เชียงใหม่สีแดง ช่วงเช้านี้มีสถานที่2 ที่ที่เราจะไปกันค่ะ 1 คือวัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ แล้วก็สถานที่ที่2คือดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่อดีตแล้วค่ะ ที่นี่เรียกว่าวัดดอยสุเทพ เพราะว่าอยู่บนภูเขาสุเทพ ก็คือดอยภาษาเหนือ หมายความว่าภูเขานั่นเอง
ที่นี่ก็จะมีวิวสวยมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินก็จะยิ่งสวยกว่านี้อีก ข้างหลังนี้เป็นเจดีย์ทองคำในวัดพระสิงห์นะคะ วัดพระสิงห์เป็นวัดที่มีคนมาสักการะเยอะมาก ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะคะใกล้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปกรุงเทพเราไปนั่งรถไฟกันดีกว่าค่ะ เกรซก็ขอจบวิดีโอนี้ด้วยแกงฮังเลนะคะ แกงฮังเลเป็นแกงของภาคเหนือค่ะ อาหารเย็นนี้เป็นอาหารเย็นมื้อสุดท้ายกับทริปนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเวลากินเสร็จเกรซก็จะเข้าไปในรถไฟนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็จะนอน เวลาตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็จะถึงกรุงเทพพอดี ทริปนี้ก็เป็นทริปที่พิเศษมากนะคะ ที่การรถไฟจัดขึ้นมา ไม่ใช่จะมีตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามข่าวของการรถไฟดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วเราเจอกันอีกในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย